สวัสดีจ้ามื้อนี้พาทุกคนมาชมวิวทะเลจ้าตอนนี้ทะเลด้านหลังก็จะประมาณนี้จ้าน้ำแข็งยังบ่ละลายหมดเลยจ้าเพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะหิมะตกมาเพิ่มนะจ้าอากาศก็เลยแบบร้อนๆหนาวๆนะจ้าตรงนี้จะเป็นทะเลใกล้ๆบ้านจ้าช่วงหน้าร้อนนี่เคยพาทุกคนมายางชมวิวทะเลตรงนี้อยู่จ้าช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณนี้ตรงนี้จะเป็นท่าเรือเก่านะจ้าที่ถ้าทุกคนยืนอยู่เนี่ยจ้าแต่ตอนนี้เพิ่นบ่เปิดใส่งานแล้วจ้าเพิ่นย้ายไปจอดอยู่อีกฝั่งนึงนะจ้าตอนนี้อากาศกำลังเริ่มอุ่นจ้าทะเลกำลังจะเปิดตรงกลางนี้ทะเลจะเริ่มเปิดแล้วจ้าหิมะเริ่มละลายแล้วเห็นเป็นน้ำแล้วจ้าแต่ช่วงแถวใกล้ๆขอบฟางน้ำนี่ก็จะประมาณนี้จ้าตอนนี้ลงไปย่างบ่ได้แล้วจ้าอันตรายถ้าตกลงไปนี่ขึ้นบ่ทันกะบ่เกิน3-4 นาทีแล้วจ้าเนี่ยหนาวแข็งถึงสิว่ายน้ำเป็นกะไปบ่ได้จ้านี่เพราะว่าน้ำแข็งบางช่วงก็จะหนาแต่เฮาตกลงไปเนี่ยเฮาก็จะหาทางขึ้นลำบากนะจ้าดูเด้อแดนแห่คันกู้อะ Här ja. จะขั้นแช่ แถวขอบนี่อาจจะย่างได้อยู่จ้าเนี่ยแต่กะบ่อยากเสี่ยงจ้าเพื่อตกปอมแปมลงไปเนาะจ้าอากาศหนาวอยู่นี่จะเป็นทะเลใกล้ๆบ้านจ้าสามารถย่างออกมาชมวิวริมทะเลตอนแรงตอนเช้าได้สบายเลยจ้ะออกมาย่างออกกำลังกายมากนะจ้ะจะห่างจากตัวบ้านก็น่าจะประมาณ3 กิโลเมตรนะจ้ะห่างจากตัวหมู่บ้านก็จะประมาณนี้จ้ะพอได้ผ้าหมาออกมายางเหรนจ้ะวันนี้ยังเป็นวันหยุดของสวีเดนอยู่จ้ะเทศกาลอีสเตอร์มื้ออื่นก็เริ่มทำงานกันแล้วจ้ะเดี๋ยวพาทุกคนย่างไปเบิ่งฟังนั่นจ้ะที่พ่อบ้านผ้าหมาย่างเข้าไปนั่นปกตินี่จะเป็นป้าไม้นาด้วยจ้ะตอนนี้ข้างเทศบาลเพิ่นมาตัดออกนะจ้ะก็เลยจะเป็นโล่งๆนี่จ้ะที่ทุกคนเห็นที่เป็นนี่จ้ะที่เป็นเข้มมุดเป็นที่เป็นมุดเป็นเล็กปลาที่นี่นะจ้ะจะเป็นที่จอดเรือเป็นท่าเรือเก่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปนี้ด้วยจ้าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆถ้าทุกคนมาย่างชมวิวทะเลนะจ้าเดี๋ยวเจอกันไม่คลิปหน้านะจ้าขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าว้ามโอ้ยโย
อ๋อขี้ลาห่อนจ้ะเบิ่งนั่งนอนแช่น้ำแข็งแช่หิมะโอ้ยบอกจะไปฟิต